2 3ที่นี่คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วไปกันเลย200 เมตรลุยเขียวสดชื่นดูผู้ชายพายเรือของเรานะคะกล้ามเป็นมัดเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยเลยหอบแพกแล้วนะคะชายพายเรือกำลังฝึกการพายเรืออยู่นะคะจบทริปนี้จะพายเรือเป็นไหมคะไม่เป็นแน่เลยอยู่ดีแล้วค่ะตอนนี้ถ้าเป็นประกันก็คงเคลมแหลกแล้วค่ะจีจะลงเลยใช่ไหมลงกันเถอะนี่คือเอนจินครับมาดูกันว่าเราจะกล้าทำไหม1 2 3มาทางนี้มาทางนี้เอาใหม่แล้วลองไล่ตามปลายดีกว่าลูกแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลี้ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันเนี่ยลึกเลยนะไปใกล้ๆที่สุดปลาตอดไหนปลาตอดมาดูนี่ปลาตอดชุบแป้งทอดอร่อยไหมปลาตอดเนี่ยเอาอีกเหรอ
แบบเท่ๆมาหาป้าป้านะ ไม่เย็นเลย โดดมาเลย 1 2 3